สวัสดีครับพวกช่องเอเอ็นอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาเตือนภัยกันเลยครับสำหรับท่านที่ชอบเครื่องเสียงนะครับแล้วต่อ power amp เยอะๆนะครับนะตรงนี้สำคัญมากเลยครับนะนั่นก็คือเจ้าสายไฟนะครับสายไฟเข้านะสายไฟเข้า power amp นะครับนะส่วนมากเนี่ยมักจะเข้ากันแบบตรงๆนะเอาสายจิ้มเข้าตรงคอนเนคเตอร์มันนะครับแล้วขันน็อตเลยนะซึ่งผมบอกไว้เลยนะครับอันตรายมากนะอันตรายมากๆอันตรายตรงไหนครับอันตรายตรงที่สายไฟมันอาจจะหลุดนะกระแทกสะเทือนนะครับแล้วหลุดมาช็อตกันนะพอช็อตกันนี่ไฟไหม้เลยนะครับนะถ้าเราอยู่ในรถก็ไม่เป็นไรนะครับนะแต่ถ้าไม่อยู่ในรถเนี่ยเป็นเรื่องเลยครับนะทีนี้ผมมีเทคนิคดีๆนะครับนะเกี่ยวกับตรงนี้มาฝากกันนะนั่นก็คือการเข้าแบบหางปลาครับนะหางปลาทีนี้เนี่ยหางปลาส่วนใหญ่ที่เข้ากับสายใหญ่นะครับหัวมันจะใหญ่มากนะหัวอันเบลเลอร์เลยนะครับนะแล้วทีนี้มันใส่เข้าไปในคอนเนคเตอร์ไม่ได้นะปัญหาที่เจอกันเยอะๆเลยนะครับมันจะนั่นนะครับนะมันจะคับแล้วเข้าไม่ได้เลยนะครับนะทีนี้เราก็ต้องเลือกหางปลานะครับผมเลือกในที่นี้เนี่ยผมเลือกเป็นแบบทองแดงนะเป็นแบบทองแดงนะครับแล้วเอามาตัดเอานะย้ำนะครับมาตัดหัวเอานะครับนะเพราะว่าทองแดงเนี่ยมันตัดง่ายนะครับตัดง่ายแล้วค่อนข้างจะคงรูปอยู่ได้ดีนะครับนะไม่อ่อนนิ่มเหมือนพวกอลูมิเนียมนะครับนะเป็นตัวทองแดงนะครับผมก็ตัดแล้วก็ตะบุงตะไบถูไปตามเรื่องตามราวนะครับว่าไปนะครับให้มันเข้าได้นะครับเสร็จแล้วเอาด้านท้ายนะครับนะเข้ากับตัวสายไฟนะเนี่ยครับลองดูก่อนนะครับลองดูว่ามันใส่ได้ไหมนะถ้าใส่ไม่ได้ก็ถูก็ตะไบครับนะนี่ครับที่บอกว่าสำคัญเลยนะครับจุดนี้นะฮะเพราะถ้าเข้าแบบหางปลาเนี่ยมันจะไม่มีเศษสายแล้วพวกไอ้ลวดที่เหลือออกมานะครับจนไปแตะกันนะตรงนั้นแหละครับจะเป็นที่อันตรายที่สุดนะเราก็เข้าแบบนี้เลยครับเข้าแบบย้ำเนี่ยนะครับหรือจะใครจะเข้าแบบย้ำแบบตัวเครื่องย้ำเลยก็ได้ก็ดีนะครับยิ่งดีกว่านะนี่ครับย้ำเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็ผ้าเทปพันซะหน่อยนะครับถ้าใครมีท่อหดก็เอาท่อหดนะครับนะจะได้ท่อหดก็ดีเลยแหละครับนะแต่ทีนี้ท่อหดผมหมดก็เลยใช้ผ้าเทปพันนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับนะป้องกันอันตรายได้ดีเลยแหละครับเพราะดูดิครับสายไฟเส้นเบลเลอร์เลยนะถ้ามันช็อตกันนี้ไม่มีทางที่มันจะขาดนะถ้าฟิลไม่ขาดซะก่อนนะครับบางทีฟิลมันก็ไม่ขาดครับมันก็ช็อตอยู่อย่างนั้นนะจนไหม้หมดทั้งรถนะส่วนสายลำโพงนั้นจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะเนี่ยครับพอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ลนซะหน่อยนะครับนะตรงนั้นใส่ท่อหดนะครับจริงๆควรจะใช้ที่เป่าลมร้อนนะครับไม่ควรใช้ไฟแช็กนะสินค้าที่ใช้ในคลิปนี้นะครับนะสามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ